อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับในหน้าที่ให้2ข้อที่18นะครับ 2x ลบเศษ1/3คูณด้วย x บวก27เท่ากับ16ครับน้องๆครับข้อนี้นะครับเราเอาลบเศษ1/3เนี่ยแจกแจงเข้าไปก่อนมันก็จะกลายเป็น 2x ลบเศษ1/3x เนี่ยแจกแจงเข้ามาก่อนแล้วก็ตัวนี้นะครับลบคูณบวกจะได้ลบค่าของมันคือเศษ1/3คูณ27เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ใช้แม่3ตัดทอนได้3 1 3 3 9 27นะครับทำความเข้าใจเที่ยวนี้เราจะเห็นว่ามันมีตัวส่วนก็คือ3อยู่เห็นตัวส่วนนะครับมันคือ3เราก็เอา3เนี่ยไปคูณทั้ง2ข้างแล้วก็แจกแจงถามได้เลยนะครับจักรพันธ์ถ้าไม่เข้าใจ3คูณทางซ้ายนี่คือ3คูณทางซ้ายจับมาเท่ากับ3คูณทางขวาทำความเข้าใจตรงนี้เราก็จะเอา3นะครับแจกแจงเข้าไปเอา3เนี่ยแจกแจงเข้าไปน้องๆครับ3คูณ 2x มันจะออกมาเป็น 6x 3คูณลบ1/3 3กับ3ตัดกันจะเหลือ 1x 3คูณ9ได้27ครับ16คูณ3ได้48 16คูณ3ได้48ใครไม่เข้าใจถามนะครับต่อไป 6x ลบ 1x จะเหลือ 5x ครับเท่ากับ48บวกด้วย27ซึ่ง48บวกด้วย27นะครับมันจะออกมาเป็น75เพราะฉะนั้นนะครับ x จึงเท่ากับเศษ75ส่วน5ใช้ไม่5ตัดทอน5 1 5 5คูณ1ได้5ครับ7ลบ5จะเหลือ2ใส่2ตัวเล็กหน้าเลข5จะกลายเป็น25 55 25น้องๆครับ x จึงได้15ครับน้องคนไหนไม่เข้าใจในข้อ18ยกมือนะครับต่อไปข้อที่19สังเกตโจทย์นะครับเลข4เลข6แล้วก็เลข3คอรนอคือเลขอะไรครับเจอบ่อย12เยี่ยมมากครับ x ส่วน4ลบด้วย 5x บวก8ส่วน6เท่ากับ 2x ลบ9ส่วน3น้องๆครับคอรนอเนี่ยจะคือ12เราจะเอา12เนี่ยไปคูณทั้ง2ข้างของสมการนะครับ12คูณซ้ายตัวนี้คือ12คูณทางซ้ายครับเท่ากับ12คูณทางขวานี่คือการเอา12ไปคูณทางขวาครับปึ๊บใครไม่เข้าใจยกมือถามนะครับน้องๆครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราพิจารณาว่าตัดได้หรือยัง4กับ12ตัดได้ยังน้องว่ายังเก่งมากเหตุผลที่ยังตัดไม่ได้เพราะตรงนี้ก็หมายลบแต่ว่าไอ้ทางขวาเนี่ยมันตัดได้แล้วครับน้องครับเพราะไอ้ตรงนี้ถูกส่วนด้วย3แล้วส่วนยาวๆด้วย3แล้วตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นเอา12เนี่ยแจกแจงเข้าไป12คูณพจน์ที่1ลบด้วย12คูณพจน์ที่2ทำความเข้าใจจับมาเท่ากับ313 342แล้ว4คูณ 2x ได้ 8x 4คูณลบ9ได้ลบ36ทำความเข้าใจครับแล้วเราก็ใช้แม่4ตัดทอน4 1 4 4 3 2มันจะกลายเป็น 3x 6 1 6 6 2 x 2มันจะกลายเป็นลบ2ครับแล้วก็ลบ2นี่แหละครับแจกแจงเข้าไป
ต้องระวังเครื่องหมายนิดนึงนะครับลบ2คูณ 5x ได้ลบ 10x ลบ2คูณกับ8ได้ลบ16มีค่าเท่ากับ 8x ลบ6ครับทำความเข้าใจมันก็จะกลายเป็น 3x ลบ 10x จะเป็นติดลบ 7x แล้วย้าย 8x มาทางซ้ายเป็นลบ 8x ทางขวาเป็นลบ6แล้วย้ายลบ16ไปทางขวาจากเดิมลบ16ย้ายไปทางขวาเป็นบวก16เก่งมากมันก็จะกลายเป็นลบ 7x ไปลบ 8x กลายเป็นลบ 15x ครับลบ 15x มีค่าเท่ากับลบ 20หารด้วยลบ 15 ทั้งซ้ายและขวาหารด้วยลบ 15 ทั้งซ้ายและขวาซ้ายและขวาน้องๆครับ x จึงเท่ากับใช้ไม่5 5 4 20 5 35คำตอบข้อนี้ก็คือ1 เศษ 1 ส่วน 3นั่นเองครับใครไม่เข้าใจยกมือครับในข้อ19ตรงไหนไม่เข้าใจทำความเข้าใจข้อ20นะครับลองหาคอรนอของตัวส่วนในข้อที่20พังๆนะครับ19ผ่านต่อไป20นะครับ3x ลบ 1ส่วนด้วย3นะครับบวกด้วยเศษ5ส่วน12เท่ากับ x ส่วน4บวก 2x บวก1ส่วน5หาคอรนอเนาะเลข3ทำเป็น12ได้เลข4คูณ3ได้123ตัวนี้คอรนอคือ12เอา12ไปหาคอนอกับ5ได้60ครับแสดงว่าตัวที่เราจะต้องเอาไปคูณทั้งซ้ายและขวาก็คือ60เราจะเอา60เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวานะครับและพิจารณาว่าตัดทอนได้หรือยัง60คูณซ้ายนี่คือการเอา60ไปคูณทางซ้ายครับ60คูณทางขวานี่คือการเอา60ไปคูณทางขวาครับน้องๆครับเลข3กับเลข60นะครับเลข3กับเลข60ตัดทอนกันยังไม่ได้เราจะเอา60เนี่ยแจกเข้าไป60คูณพจน์ที่1 60คูณพจน์ที่2ทำความเข้าใจเอา60แจกเข้าไปครับ60คูณพจน์ที่1แล้วก็60คูณพจน์ที่2ทำความเข้าใจปุ๊บเอา3ตัดเลยตัดทอนเลยครับน้องแล้วก็แจก3 คูณ 20เป็นอะไร60 12 1 12 12 5 60 4 1 4 4คูณ15ได้60ใช่ไหม5 1 5 คูณ12ได้60ใช่ไหมเอา20แจกเข้าไปเนี่ยครับเนาะมันเป็นระบบเนาะตอนครูเรียนม.ต้นเนี่ยครูชอบมากเลยเฮ้ยมันรู้สึกเป็นระบบอะคือน้องนึกออกไหมว่าถ้าเราไปคิดแผนในการแก้ออกมานี่มันจะไม่ได้ขนาดนี้ไงน้องนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องสังเกตน้องๆครับเอา20เนี่ยแจกเข้าไปมันจะกลายเป็น 60x 20คูณลบ1ได้ลบ20บวก25เท่ากับ 15x เอา12แจกเข้าไปมันจะกลายเป็น 24x แล้วบวก12ครับทำความเข้าใจตรงนี้ก็ออกมาเป็น 60x บวก25
มีค่าเท่ากับ 39x บวก 12แล้วเราก็ย้าย x ไปทางซ้าย มันก็จะกลายเป็น 60x ลบด้วย 39x ครับ มีค่าเท่ากับ 12 ลบด้วย 25 ครับทำความเข้าใจ ลบกันแล้วก็ได้ 21x มีค่าเท่ากับลบ 13 x เท่าไหร่ลบ 13 ส่วน 21ใครไม่เข้าใจถามนะครับ ถามได้ 39x บวก12โอเคครับตรงไหนแล้วทำไมลบ25ได้5ตรงนี้เหรอตรงข้างบนลบ20บวก5ได้อะไรได้5ได้5โทษทีได้5ตัวเลขไม่สวยเนาะตอนแรกโอเคกลายเป็นตัวเลขสวยเลยขอบคุณครับดูเลขผิดลบ20บวก25นะครับได้5ครับต่อไปนะครับไอตัวนี้ได้7สวยครับดีมากจักรพันธ์ใช้แม่7ตัดเป็น1/3ครับถูกต้องแต่กี้ไม่เห็นลบ20ต่อไปนะครับในข้อ21นะครับข้อ21เราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยคือ15 3 5แล้วก็10นะครับหน้า53ข้อ21ครับในหน้า53นะครับข้อ21 7x ลบ4ส่วน15บวก x ลบ1ส่วน3เท่ากับ 3x ลบ1ส่วน5ลบ7บวก x ส่วน10น้องๆครับคอลนของ15 3 5แล้วก็10นะครับ4ตัวเนี้ยจะมีคอนคือ30นะครับเดี๋ยวเราจะเอา30เนี่ยไปคูณทั้ง2ข้างของสมการ30คูณทั้ง2ข้างของสมการครับ30เนี่ยไปคูณทางซ้ายแล้วจะมาเท่ากับ30คูณทางขวา30คูณทางซ้ายครับนี่คือการเอา30ไปคูณทางซ้ายใครไม่เข้าใจถามนะครับจับมาเท่ากับ30คูณทางขวา30คูณทางซ้ายและทางขวาครับน้องๆครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เรายังตัดทอนไม่ได้อีกแล้วเหตุผลเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเครื่องหมายบวกครับเราจึงต้องใช้สมบัติการแจกแจงครับยังตัดไม่ได้มันไม่ใช่เครื่องหมายคูณครับตัวนี้ก็เช่นกันครับเป็นเครื่องหมายลบเราจึงต้องใช้สมบัติการแจกแจง30คูณพจน์ที่1 30คูณพจน์ที่1ตัวนี้ครับ30คูณพจน์ที่2ตัวนี้ครับทำความเข้าใจต่อไปครับทางขวาครับ30คูณพจน์ที่1ของทางขวาคือตัวนี้ครับและ30คูณพจน์ที่2ของทางขวาก็คือตัวนี้พื้นฐานต้องแน่นเนาะเรื่องสมการนี้ใช้ตลอดน้องๆครับเดี๋ยวเราจะเอา15เนี่ยตัดทอน15คูณ1ได้15คูณ2ได้30ครับ3 คูณ10ได้30ครับ5 6 30ครับ10คูณ3ได้30ครับเอา2แจกแจงเข้าไป2คูณ 7x ได้ 14x ลบ8บวก 10x ลบ10เท่ากับ 18x ลบ6ลบ21ลบ 3x ทำความเข้าใจตัวนี้ก็จะกลายเป็น 14x
บวก 10x ได้ 24x ลบ 18 เท่ากับ 18x ลบ 3x ได้ 15x ลบ 27ทำความเข้าใจนะครับน้องๆครับตัวนี้เนี่ยเราก็ย้าย 15x ไปทางซ้ายได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็น 24x ลบด้วย 15x มีค่าเท่ากับลบ 27 บวกด้วย 18 ครับทำความเข้าใจเนาะ 24x ลบ 15x ก็จะเหลือ 9x มีค่าเท่าไหร่ลบ 9 ลบ 9 เราจึงหารด้วย 9 ทั้งซ้ายและขวาครับ x จึงได้อะไรเอ่ยเก่งมากลบ 1 ครับ นี่คือข้อ 21 นะครับ 22 ต่อเลย สังเกตโจทย์ข้อ 22 นะครับ ใครไม่เข้าใจถามได้นะครับในข้อ 21 ในข้อ 22 สไตล์เดียวข้อ 21 เลยครับ สไตล์เดียวกัน ในข้อ 22 นะครับ 2x ลบ 1 ส่วนได้ 3 ลบ 3x ลบ 2 ส่วนได้ 4 เท่ากับ 5x ลบ 4 ส่วนด้วย 6 ลบ 7x บวก 6 ส่วนด้วย 12 ทำความเข้าใจเนาะเลข 3 เลข 4 เลข 6 แล้วก็เลข 12 นะครับคอลนอเนี่ยคือเลข 12นั่นเองเราก็จะเอา 12 เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวานะครับ 12 คูณซ้ายนี่คือทางซ้ายของสมการ 12 คูณขวานี่คือด้านขวาของสมการครับ 12 คูณซ้าย 12 คูณขวาเรียบร้อยทำความเข้าใจปึ๊บน้องๆครับตัวนี้น้องยังไม่สามารถเอาเลข 3 ไปถ่าย12 ได้ครับเราต้องใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไปก่อน 12 คูณพจน์ที่ 1 12 คูณพจน์ที่ 2 12 คูณพจน์ที่ 1 ตัวนี้ครับคือพจน์ที่ 1 12 คูณพจน์ที่ 2 ครับคือตัวนี้ครับทำความเข้าใจ 12 คูณพจน์ที่ 1 ของทางขวาครับคือตัวนี้ครับและสุดท้ายครับ 12 คูณพจน์ที่ 2 ของทางขวาขั้นนี้มีน้องคนไหนไม่เข้าใจยกมือนะครับถามได้ตัดเลยน้องขั้นต่อไปคือตัดลองตัดดูนะครับให้น้องลองตัดดูตัดเสร็จน้องก็แจกแจงครับลองดูนะครับตัดเสร็จแล้วแจกแจงตัดเสร็จแล้วแจกแจงครับ313 ครับ414 ครับ616 ครับ12 ครับน้องๆครับเอา4แจกแจงเข้าไปมันจะกลายเป็น 8x ลบ 4 ลบ 9x บวก 6 เอา2แจกแจงเข้าไปจะกลายเป็น 10x ลบ 8 เอาลบ 1แจกแจงเข้าไปจะกลายเป็นลบ 7x แล้วก็ลบ 6 ครับน้องๆครับ 8x ลบ 9x จะกลายเป็นลบ x แล้วก็บวก 2 ครับมีค่าเท่ากับ 3x ลบ 14ทำความเข้าใจนะครับเราจะย้าย 3x ไปทางซ้ายครับมันจะกลายเป็นลบ x ไปลบ 3x ย้าย 2 ไปทางขวาครับจะเป็นลบ 14 ลบ 2มันก็จะกลายเป็นลบ 4x มีค่าเท่ากับลบ 16เราก็ย้ายลบ 4 ไปหารครับ
คำตอบข้อนี้คือ x เท่ากับ4นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ครูขอฝากการบ้านนิดนึงนะครับข้อ23การบ้านนะครับในหน้า54ครับข้อ24 25 26การบ้านนะครับการบ้านในคลิปนี้เป็น4ข้อนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะมาเฉลยให้ขอบคุณมากครับ